ในโลกของสัตว์การขับถ่ายไม่ใช่แค่เรื่องการทิ้งของเสียในร่างกายเท่านั้นแต่มันยังเป็นผลจากวิวัฒนาการที่ปรับตัวให้เหมาะกับชีวิตการกินและสิ่งแวดล้อมของสัตว์แต่ละชนิดด้วยและบางครั้งของเสียที่ออกมานั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่น่าทึ่งทั้งรูปร่างสีหรือแม้แต่ประโยชน์ที่เหลือเชื่อไม่ว่าจะเป็นของเสียที่กลับกลายเป็นทรายขาวเนื้อละเอียดบางตัวก็ใช้มูลตัวเองในการฆ่าเชื้อส่วนจะเป็นสัตว์ชนิดใดบ้างตามไปพบรายละเอียดในคลิปได้เลยครับ เมื่อพูดถึงของเสียของสัตว์ที่ปล่อยออกมาแล้วมีรูปทรงแปลกที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คงหนีไม่พ้นมูลของเจ้าตัววอมแบตซึ่งเป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกที่มีมูลเป็นทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์โดยรูปร่างที่แปลกของมูลนี้ก่อตัวขึ้นในลำไส้ของมันระหว่างจังหวะการย่อยอาหารจะมีการหดตัวเพื่อดึงสารอาหารรวมถึงน้ำออกจากมูลให้ได้มากที่สุดกระบวนการหดตัวตามจังหวะในส่วนต่างๆของลำไส้นี้เองที่สร้างมุมของเสียให้ออกมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมและความพิเศษอีกอย่างของมูลวอมแบตที่มีทรงพิเศษนี้ก็คือจะช่วยรักษากลิ่นไว้ให้ได้นานซึ่งวอมแบตนั้นจะใช้กลิ่นจากมูลเพื่อการสื่อสารระหว่างกันและบ่งบอกถึงอาณาเขตของแต่ละตัวอีกด้วยจิ้งจกสัตว์ใกล้ตัวที่เจอแทบทุกหลังคาเรือนหลายคนสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมเวลาเราเห็นมูลของมันตามพื้นถึงมีสีดำหรือน้ำตาลกับสีขาวที่มีขนาดเล็กกว่าสีดำอยู่รวมกันซึ่งนั่นก็เพราะจิ้งจกนั้นจะมีส่วนที่ขับถ่ายของเสียทั้งปัสสาวะและมูลเป็นช่องขับถ่ายเดียวกันซึ่งเป็นลักษณะการขับถ่ายของสัตว์ปีกและสัตว์เลื้อยคลานที่มีระบบขับถ่ายที่แตกต่างไปจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนที่เป็นสีดำหรือสีน้ำตาลที่เราเห็นนั้นเป็นส่วนของมูลหรือกากอาหารที่จิ้งจกกินเข้าไปส่วนสีขาวเล็กๆนั้นคือส่วนที่เป็นปัสสาวะแต่ว่าที่เห็นออกมาเป็นก้อนแข็งๆก็เนื่องจากเป็นกลไกการลดการสูญเสียน้ำในตัวซึ่งน้ำจะถูกดูดกลับคืนสู่ร่างกายเหลือเป็นผลึกกรดยูริกขับถ่ายออกมาในรูปก้อนสีขาวนั่นเองครับผึ้งไม่เพียงเป็นนักผสมเกสรผู้สร้างสมดุลให้กับธรรมชาติแต่ว่าผึ้งยังถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สะอาดที่สุดชนิดหนึ่งตัวอ่อนของผึ้งจะอาศัยอยู่ในช่องหกเหลี่ยมเล็กๆและไม่ขับถ่ายเลยตลอดช่วงเติบโตเพราะลำไส้ของมันยังไม่เปิดเชื่อมกับทวารหนักของเสียทั้งหมดจึงถูกเก็บไว้ในร่างกายจนกว่าจะโตเต็มวัยและเมื่อผึ้งออกจากรังครั้งแรกสิ่งแรกที่มันทำคือบินออกไปข้างนอกเพื่อถ่ายมูลสีเหลืองถึงน้ำตาลเข้มที่เป็นของเสียทั้งมูลและปัสสาวะขนาดเล็กครั้งแรกในชีวิตพฤติกรรมนี้จะเป็นการช่วยรักษาความสะอาดภายในรังป้องกันการเกิดเชื้อราและแบคทีเรียที่อาจทำลายผึ้งทั้งฝูงได้และแม้แต่ผึ้งจะโตเต็มวัยก็ไม่ถ่ายในรังเด็ดขาดโดยเฉพาะฤดูหนาวที่อาจหนาวจนบินไม่ได้พวกมันก็จะเก็บของเสียไว้จนถึงวันที่อากาศอบอุ่นฝูงผึ้งนับพันก็จะบินออกมาพร้อมกันเพื่อทำการขับถ่ายของเสียกลางอากาศสำหรับคนที่อาจสับสนคำว่าขี้ผึ้งที่ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมต่างๆมากมายเช่นเทียนไขเครื่องสำอางนั้นไม่ใช่ของเสียจากผึ้งนะครับแต่ว่าขี้ผึ้งหรือ beeswax เป็นสารที่ผึ้งผลิตขึ้นมาจากต่อมสร้างไข่ผึ้งบริเวณท้องของผึ้งงานใช้ในการสร้างรังผึ้งเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมเพื่อเก็บน้ำผึ้งเกสรและเลี้ยงดูตัวอ่อนครับในทวีปแอนตาร์กติกาขั้วโลกใต้ที่หนาวเหน็บมีนกเพนกวินซึ่งเป็นนกที่บินไม่ได้อาศัยอยู่โดยเมื่อพูดถึงการขับถ่ายแล้วนกเพนกวินถือเป็นหนึ่งในนกที่ขับของเสียออกมาได้แรงที่สุดเพราะมีช่องเปิดเพียงช่องเดียวสำหรับการขับถ่ายของเสียทั้งมูลและปัสสาวะรวมถึงใช้ในการผสมพันธุ์และวางไข่เช่นเดียวกับนกชนิดอื่นโดยของเสียที่ขับออกมานั้นจะเป็นของเหลวสีขาวขุ่นเนื่องจากมีกรดยูริกผสมอยู่และถูกพ่นออกมาด้วยแรงดันสูงจนสามารถพุ่งได้ไกลกว่า 30-40 เซนติเมตรซึ่งนักวิทยาศาสตร์คำนวณแรงดันได้ราว 60 กิโลพาสคาลซึ่งก็เป็นกลไกตามธรรมชาติเพื่อช่วยให้นกเพนกวินรักษาความสะอาดของรังและไข่ไม่ให้ปนเปื้อนของเสียงานวิจัยยังพบว่าของเสียจากเพนกวินมีไนโตรเจนและสารอินทรีย์สูงช่วยส่งเสริมการเติบโตของสาหร่ายและจุลชีพในพื้นที่ชายฝั่งแอนตาร์กติกาและยังมีบทบาททางอ้อมในการสะท้อนแสงอาทิตย์บางส่วนช่วยปรับสมดุลพลังงานบนพื้นผิวโลกอีกด้วยผีเสื้อสัตว์ปีกสีสันสดใสที่ดูบอบบางแต่ภายใต้ความงามนั้นเต็มไปด้วยความสามารถที่น่าทึ่ง
มันสามารถจดจำเส้นทางการบินและแหล่งอาหารได้อย่างแม่นยำโดยการใช้แผนที่ชีวภาพในสมองประกอบกับการสังเกตตำแหน่งของดวงอาทิตย์และเครื่องหมายทางเคมีจากพืชแม้บางครั้งมันจะหลงทางได้เมื่อเจอพายุหรือแรงลมแต่ส่วนใหญ่แล้วผีเสื้อสามารถกลับมาหาแหล่งอาหารเดิมได้อย่างน่าประหลาดผีเสื้อเป็นสัตว์ที่ขับถ่ายบางส่วนออกมามีรสหวานเนื่องจากน้ำหวานจากดอกไม้หรือผลไม้สุกที่ผีเสื้อนั้นดูดเข้าไปมีน้ำตาลเข้มข้นสูงร่างกายของมันดูดซึมน้ำตาลไปใช้ได้เพียงบางส่วนที่เหลือจะถูกขับออกมาเป็นของเหลวใสๆคล้ายน้ำผึ้งเกาะอยู่บนใบไม้หยดน้ำหวานเหล่านี้ไม่ได้ไร้ค่าในธรรมชาติเพราะจะกลายเป็นอาหารให้กับมดแมลงวันหรือแม้แต่ผึ้งเป็นตัวอย่างของการหมุนเวียนพลังงานในระบบนิเวศที่เกิดจากของเสียเล็กๆหยดหนึ่งจากผีเสื้อสิ่งที่เรามองว่าเป็นของเสียสำหรับผีเสื้อจึงกลายเป็นของขวัญสำหรับสิ่งมีชีวิตอื่นๆหากพูดถึงแร้งหรืออีแร้งซึ่งจัดเป็นนกในตระกูลนกนักล่าแต่วิธีการหาอาหารของมันนั้นช่างแตกต่างกับนักล่าตัวอื่นๆอย่างสิ้นเชิงเพราะแร้งไม่ฆ่าสัตว์ตัวอื่นแต่มันใช้เวลาส่วนใหญ่ในป่าเพื่อขุดซากสัตว์หรือรอกินซากสัตว์จากสัตว์ตัวอื่นด้วยจงอยปากที่หนาและแข็งแรงของมันสามารถฉีกเอ็นหรือพังผืดที่สัตว์ชนิดอื่นนั้นมักกินไม่ถึงได้ทำให้การเก็บกวาดซากสัตว์ของมันเรียกได้ว่าสะอาดหมดจดนกแร้งเป็นสัตว์มีกรดในกระเพาะที่แรงที่สุดในอาณาจักรสัตว์ด้วยค่า pH ที่มากกว่า0เล็กน้อยจึงแรงกว่ากรดแบคทีรีสามารถช่วยฆ่าเชื้อแอนแทรกโบทูลิซึมและแบคทีเรียอื่นๆที่นกกลืนกินจากซากสัตว์ได้แม้ซากสัตว์นั้นถูกปล่อยไว้จนเน่าเปื่อยเมื่อแร้งขุดกินซากสัตว์เสร็จพวกมันมักจะถ่ายมูลลงบนขาของมันเพื่อใช้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อได้อีกด้วยปลานกแก้วเป็นปลาทะเลที่มีสีหลากหลายสวยงามเปลี่ยนไปตามวัยและเพศมักมีสีฟ้าเขียวชมพูหรือสีรุ้งส่วนใหญ่เป็นปลาที่มีการเปลี่ยนเพศได้โดยจะเริ่มต้นชีวิตเป็นเพศเมียและสามารถเปลี่ยนเป็นเพศผู้ได้เมื่อตัวผู้ที่เป็นหัวหน้าฝูงตายไปชื่อของปลานกแก้วนั้นก็ได้มาจากลักษณะของปากและฟันที่แข็งแรงคล้ายจะงอยปากของนกแก้วนั่นเองเมื่อมันขูดแทะและบดสาหร่ายของเศษปะการังที่เกาะตามโขดหินหรือแนวปะการังเป็นอาหารนั้นนอกจากจะมีส่วนช่วยป้องกันไม่ให้สาหร่ายเจริญเติบโตจนคลุมปะการังและทำให้ปะการังตายแล้วภายในลำคอของมันจะมีฟันคอหอยที่แข็งแรงมากใช้บดหินปะการังจนละเอียดก่อนจะถูกขับถ่ายออกมาเป็นเม็ดทรายละเอียดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหาดทรายสีขาวในเขตร้อนโดยปลาสีสันสวยงามฉายาสถาปนิกนักสร้างทรายตัวนี้นั้นสามารถสร้างทรายได้ประมาณ1 กิโลกรัมต่อวันต่อตัวเลยทีเดียวครับการกินมูลที่แม่ขับถ่ายออกมาถือเป็นส่วนสำคัญตามธรรมชาติในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินพืชเป็นอาหารอย่างช้างฮิปโปโปเตมัสโคอาล่าซึ่งในช่วงวัยเด็กระหว่างการปรับพฤติกรรมการกินจากนมแม่เข้าสู่กินอาหารแข็งการกินมูลของแม่นั้นเป็นการปรับลำไส้และทำให้ลูกสัตว์ได้รับจุลินทรีย์ในการช่วยย่อยพืชที่ย่อยยากส่วนลูกโคอาล่านั้นจะกินมูลแม่เพื่อเป็นการเตรียมกระเพาะให้พร้อมสำหรับการขจัดพิษจากใบยูคาลิปตัสครับเรื่องราวการขับถ่ายของสัตว์นั้นเผยให้เห็นว่าแม้สิ่งที่มนุษย์มองว่าเป็นของเสียก็ยังเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ของธรรมชาติที่ไม่มีสิ่งใดถูกละเลยทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีเหตุผลและมีคุณค่าเสมอครับ CBD Immunity Gummies เป็นสูตรที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะโดยมีส่วนผสมของสารสกัดเห็ดลิ้นจือและซิงค์กลูโคเนตครับผลิตภัณฑ์นี้เน้นแนวทางการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันในระยะยาวมากกว่าการกระตุ้นแบบเฉียบพลันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นดูแลภูมิคุ้มกันแต่ว่าไม่ต้องการใช้ยาครับผู้ใช้ที่รับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายตอบสนองต่อเชื้อหวัดได้น้อยลงและเมื่อเจ็บป่วยก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ